วงสล้อซอปิ่นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสาขาศิลปะการแสดงเป็นชื่อเรียกวงดนตรีพื้นบ้านของจังหวัดน่านที่สั่งสมต่อเนื่องมาช้านานประกอบด้วยเครื่องดนตรี2ชนิดคือสล้อและปิ่นหรือซึงสล้อเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีมี2สายมีคันชักอิสระใช้สีด้านนอกสล้อของน่านมี2ลักษณะคือสล้อกลมและสล้อก๊อปสล้อกลมเหมือนสล้อ2สายของเชียงใหม่มีลักษณะเฉพาะที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นการจัดวางลูกบิดการขึงสายสล้อส่วนสล้อก๊อปจะมีนมหรือหย่องปิ่นหรือซึงเป็นเครื่องดีดสายรวม4สายมีขนาดเล็กกลางและใหญ่ส่วนซอนั้นเป็นศิลปะการขับร้องของชาวล้านนาซึ่งการซอของชาวน่านมีแบบฉบับของตนเองได้รับการกล่าวขานว่ามีความไพเราะเช่นทำนองดาดเมืองน่านหรือทำนองล่องน่านเพลงกล่อมนางนอนและบทเพลงเก่าแก่ดั้งเดิมที่สืบทอดกันต่อมาอีกมากด้วยเหตุนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงประกาศขึ้นทะเบียนให้วงสล้อซอปินเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช2552